สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการตัดเชื่อมเจาะนะครับเช่นผมจะวาดรูปวงกลมขึ้นมานะครับ2 อันนะครับอันนึงจะเป็นสีดำอันนึงจะเป็นสีน้ำเงินอันนึงจะเป็นสีแดงนะครับทีนี้เรามาดูการตัดเชื่อมเจาะนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงการตัดก่อนเราใช้วงกลมสีแดงจับไว้2 ชิ้นนะครับแล้วกดตัดนะครับหน้าตัดหลังเห็นไหมครับมันจะเป็นเกิดอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาใช้การวาดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จับ2 ชิ้นไว้หลังตัดหน้าเห็นไหมครับมันจะได้ผลไม่เหมือนกันนะครับจากนั้นก็ยังมีตัวเจาะนะครับก็คือเราทำให้วงกลมสีน้ำเงินเล็กหน่อยนะครับนำไปวางทับบนวงกลมสีให้นำวงกลมสีแดงไปทับวงกลมสีน้ำเงินที่ใหญ่กว่าแล้วเราใช้คำสั่ง combine มันจะเจาะรูเนี่ยเห็นมามองทะลุไปแล้วทีนี้เราก็มาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการเวทเชื่อมนะครับเราจับวัตถุ2 ชิ้นไว้แล้วเราก็เชื่อมนะครับวัตถุก็จะเชื่อมติดกันจากนั้นเราจับวัตถุไว้2 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด simplify ไม่ใช่ intersect ก็จะได้วัตถุที่ตัวที่ซ้อนกันอยู่เห็นไหมครับกด intersect จะได้ส่วนที่วัตถุที่ซ้อนกันแล้วก็มาดูตัวอื่นนะครับตัวนี้จะเป็นทินที่จะตัดแต่ว่ายังเหลือไว้ทั้ง2 ส่วนนะครับแล้วก็มาดูอีกเมื่อกี้เราก็ทำไปแล้วนะครับเชื่อมทินแล้วก็ intersect simplify นี่เดี๋ยวผมจะกด simplify ให้ดูเลือกวัตถุ2 ชิ้นไว้แล้วก็ simplify ผลมันจะเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะใช้ได้ในกรณีต่างๆเราต้องเลือกใช้เองนะครับว่าจะทำการเชื่อมตัดเจาะยังไงเกี่ยวกับของที่เราจะทำนะครับส่วนการวิ่งเส้นรับรูปนะครับเช่นเราเอากลม3 อันมาต่อกันแล้วเราเลือกจับแล้ววิ่งเส้นรับรูปเราจะได้วัตถุเหมือนการเชื่อมนะครับแต่เราไม่เสียวัตถุตัวต้นแบบไปอันนี้ลองทำกันดูนะครับ